นตกหนักเมื่อคืนนี้พี่น้องเลยสุดยอดอะไรบ้านี่โอ้จ้ะเป็นตาสะอ่อนน้ำแท้อันนี้ยังได้พ่อความรู้สึกน่ะเป็นยังไงคักบ่บ้านนี่อ๋อดูดน้ำนองบาสิบกกับบุบกแค่บัดนี้เนาะบัดปีเมเทนี่บัดปีบ่บัดปีเมเทนี่คักขึ้นลูกนาได้นี่เรื่องแท้นี่ไอ้ตกไงเบิ่งแน่นี่ตกไงนี่น้องไอ้นี่แม่นบ่ปลาดุกนาแม่นบ่ทั้งมุกทั้งปิ้งได้คุณยายมกทั้งแกงทั้งปิ้งแกงก็มีบ่นี่แกงแล้วบ่นี่นะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน FC เบิร์ดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้สีปันสุกพี่น้องเลยกับพบพ่อกันในมื้อนี้ก็คือเป็นมื้อต่อจากมื้อวานพี่น้องเลยเนาะสอนละหวกแกงมื้อวานนี้เนาะมามื้อนี้พี่น้องเลยเบิ่งทางหลังฝนตกหนักเมื่อคืนนี่พี่น้องเนาะตกแห้งเลยพี่น้องเลยตกจนน้ำออกแกงผู้ใดเนาะกาสิมาอัดวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้เนาะหลังจากฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ก็ตกงามพี่น้องเอ้ยฝนตกงามบ่ผ้าบ่ห้องบ่ดังตกจนล้นให้ล้นคันมื้อนี้ป๊อตพี่น้องเอ้ยดีใจเนาะดีใจสิได้ดำหน้าแล้วเลยมีน้ำแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะหลังจากที่จมว่าบ่มีน้ำดูดดำสูบดำหมดจนเบิดหนองนึงสูบดำเลยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งรับชมอยู่ทางใกล้หรือไกลพี่น้องเลยเนาะต่างประเทศก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมให้คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายๆคนให้กำลังใจสู้ๆเนาะก็ยามเวียกยามงานพี่น้องเลยก็ดำให้ดำหน้าไม่ได้ไปถ่ายทางใดมื้อนี้ก็มีแต่ถ่ายอัปเดตน้ำให้น้ำหน้าเนาะก็อย่าพึ่งเบื่อตู้สีเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งบรรยากาศน้ำให้น้ำหน้าก่อนแล้วก็พิเศษมื้อนี้พี่น้องเลยกระสอบลงไปยามโต้งเนาะยามโต้งเอาปลาพี่น้องเลยดักปลาอยู่เนาะไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งดีใจได้พี่น้องไอ้ฝนตกไปพี่น้องเลยโอเคตัดภาพมาพี่น้องเลยมาบ้านนี้ป๊อตน้ำโอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกหนักเมื่อคืนนี้พี่น้องเลยสุดยอดอะไรบ้านี่โอ้จ้ะน้ำร้อนให้ร้อนคันสู้คันอะไรอันนี้คักอะไรบ้านี่จ้ะเนาะน้ำออกแกงเนาะน้ำออกแกงล้นน้ำห่วยลงมาใส่นองใส่ให้หน้าเต็มเบิดที่โอ้ยแต่สะอ่อนน้ำพี่น้องเลยเนาะทั้งพ่อครับเนาะดำก่อนป้าเพื่อนดำก่อนมานี่เนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเพิ่นว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่โอ้ซื้อกาแฟนมมาฝากแบ่งกันกินแล้วปลาคอใหญ่มาต้มเลยปลาคอใหญ่ก็เปลี่ยนกระดูดไปครึ่งนึงเลยเนาะซื้อกาแฟนมมาฝากมาโค้งมาทางเซโนมึงโค้งมาทางบ้านย่างทางใดก็มีน้ำเบิดฝนตกเบิดเมื่อคืนนี่ตกแห้งกินแล้วดำหน้าไว้กินแล้วดำหน้าไว้ได้กาแฟเขาปรุงรส
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิย่างเลาะเบิ่งก่อนให้เพิ่นดำหน้าก่อนมื้อนี้เดียวย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศน้ำให้ดำหน้าจะถ่ายน้ำให้น้ำหน้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแบบที่เดะเนาะก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดโอ้เป็นตาสะอ่อนน้ำแท้อันนี้ยังได้พ่อความรู้สึกน่ะเป็นยังไงคักบ่บัดนี้อ๋อดูดน้ำหนองบาสิบกกับบุบกแค่บัดนี้เนาะ บัดปีมีเท่านี้ บัดปีบ่ บัดปีมีเท่านี้ขัดคือให้คนเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า คือเนี่ยบัดนี้เนาะ เทวดาให้คนเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบัด แน่บัดมันฝนเฮ็ดให้คักก็ดีฝนตกงามมาดีเมื่อคืนนี่ งามตกงามบัด เอ พร้อมอยู่เทวดาองค์นี่คัก เพิ่นจมอยู่เด้อเพิ่นก่อนเพิ่นสิเมื่อวานนี่โอ้ยมื้ออื่นก็น้ำรถให้รถคันแหละพุ่นเลยเพิ่นผู้จุเจเพิ่นเว้าเมื่อวานนี่แม่นขอเพิ่นน่ะดีโอ้ไม่กลัวเพิ่นลงมาเนาะเพิ่นเว้าเนาะโอ้ยแม่นอะดี ๆมันแม่นเนาะ แม่นอะดี แม่นเนาะเลขแม่น โอ้ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกหล่นให้หล่นคันมีน้ำสู่ให้คักบัดนี้มาเด้อไผยังมาซอยก็มาซอยเด้อบัดนี้เด้อเนาะทั้งไผบ่ได้ห่วงน้ำแล้วบัดนี้เนาะแต่ก่อนยังว่ามีคนอยากมาซอยก็ยังว่ายังขาดน้ำบ่อยากให้มาปานใดถ้ามาซอยก็พอดีฮอนแดดหรือว่าน้ำกระเทิดก็ซะเนาะเดี๋ยวสิลงไปยามตรงเลยพี่น้องนี่เอากระสอบลงไปยามบอลกับดักป่าก่อนเนาะทางบ้านเอิ้นตรงเนาะบ่ฮู้ว่าทางอื่นเอิ้นแบบใดจะคอมเมนต์เข้ามานี่เนาะโอ้ยผู้คักนี่ดีพี่น้องเอ้ยน้ำนี่เป็นเขาหน้าวานพี่น้องเนาะเขาหน้าวานตั้งแต่วานมานี่ก็หากระท่วมเท่านี้แหละเนาะหาก็มีน้ำแบบนี้เลยแต่ก่อนก็ทุกสีทายอัปเดตไปเลยก็น้ำแห้งน้ำให้หน้าแห้งเนาะบ่ได้มีน้ำเลยพี่น้องเอ้ยตะกี้แต่ก่อนหากมาทายมื้อนี้แหละโอ้เก็บภาพก่อนเด้อพี่น้องเด้อคักกะลีเนาะ1 2 3เก็บภาพไว้ก่อนเป็นตาสะอ่อนเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ได้เป็นตาย่านพี่น้องเนาะน้ำทางบ้านเฮาน้ำหลายอยู่หั่นบ่เป็นตาย่านได้บ่มีเขะบ่มีเขะบ่มีปิงบ่มีสิ่งที่ให้เนาะคันสิมีก็มีพวกกันตะขาบหรือว่าขี้เข็บเนาะขี้เข็บมีงอดว่าซะมีงอดแมงป่องว่าซะมีแบบสั้นเนาะถ้าน้ำลายแถวหน้านี่แถวหน้านี่ว่าแถวบ้านเฮานี่บ้านโคกนี่พี่น้องอู้ยคณะลมพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำซึมเข้าคณะใหม่เพิ่งดุดได้2 ปีเลยคณะนี่มาเบิ่งน้ำห้วยใกล้ๆกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เป็นลำธารห้วยถือกระสอบลงไปยามตรงพี่น้องเอ้ยโอ้ยอันนี้มีเข่าไว้พี่น้องเอ้ยเข่าท่วมเมื่อไรในน้ำท่วมเข่าเมื่อไรเนาะก่อนนี้เข่าเต็มเมื่อไรให้นี่เพื่อมีมองอยู่นะเนาะเดี๋ยวสิเอามองลงมาใส่เอาฝาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยตาตื่นเต้นดีใจเด้พี่น้องเอ้ยดีใจคักดีใจแห้งฝนตกน้ำเต็มคักกะลีโลโอ้ยพี่น้องเอ้ยมายามตรง ยามตรงปะให้เพิ่นดำหน้าก่อนเนาะปล่อยให้เพิ่นดำหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวได้ตั้งกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวตั้งไว้นี่ได้เนาะเดี๋ยวบ่ได้ยินเสียงเด้อช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปยามตรงก่อนเนาะได้ยินแต่เสียงน้ำมาแล้วกินปลา
โอเคพี่น้องเนาะเวลาหน้าที่ได้เติบพี่น้องเลยเนาะพยายามตรงประมาณ3-4 นาทีเนาะเดี๋ยวที่ให้เบิ้งพ่อแม่พี่น้องเบิ้งก่อนเนาะโอ้ยป่าพี่น้องเอ้ยรัชออนมึงเด้อปลาขี้เหนียวพี่น้องมันก็มีขี้เหนียวน้ำเนาะเดี๋ยวจะเก็บขี้เหนียวเลือกขี้เหนียวเอานี่เป็นสางไม้ไผ่สางใบไผ่เนาะใบไม้ไผ่บ้านใบไม้มาโฮมกันมาร่วมกันโอ้ปลาดุกเนาะพี่น้องเลือกเอาเนื้อเนาะตัวนี้เนาะพอดีเก่งโอ้ยมาเด้อตามหาหลายๆคนเด้อเนาะเคยหักแกงตู้ซีจะมากินปลาเหมือนกันพี่น้องเลยอุ้ยจะอ่อนปูไข่ปล่อยมันเนาะพี่น้องปูไข่นี่นี่วะกระดุกอุ้ยกระดุกเกือบปักมือนี่ฮะนี่วะพี่น้องกระดุกน้อยพอดีเก่งนี่ลูกน้อยๆซ้ำนี่ดีเก่งพี่น้องเลยปลาคอก็มีนะพี่น้องเลยนี่ปลาคอหรือว่าตัวบุญใหญ่บุมานเนาะบุมานตัวใหญ่กระดูกยังพี่น้องนี่ใหญ่เท่นี่เดืองเกลืออยู่นี่ลูกนาเลยนี่เดืองเท่นี่พี่น้องโอ้ยเหลืองกระแทะนี่โอเคอาจารย์เลือกขี้เหนียวก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเลยนะนี่ธรรมชาติคักกะรีพี่น้องเลยไปพี่น้องเลยเนาะขึ้นไปเทิงเทียงไปให้คุณแม่เห็ดกินก่อนนะแม่เพิ่นเห็ดกินอยู่เทิงเทียงพุ่นนะพี่น้องเลยเดี๋ยวสิขึ้นย่างขึ้นเทิงพุ่นแหละเนาะโอ้ยหมานอยู่พี่น้องเลยเนาะได้หมอกแกงนึงหมานเติมนึงเดี๋ยวสิลงมายามเรื่อยๆลงมายามเรื่อยๆเนาะเพื่อว่าบ่ให้ขี้เหงื่ออันนี้มันลายพี่น้องเนาะเราก็ต้องลงมาเจาะมายามเอาโอ้ยจะสะอ่อนน้องพี่น้องเนาะมาเด้อใครอยากกินปลาน้ำหน้าตุสีหรือว่ามากินปลาห่วมยังกินปลาห่วมมาพ่นกินปลามาพี่กินปลาไปพ่นกินเข่ามาพี่กินปลาโบแมนเนาะพอจังใดให้มันคล่องล่ะพี่น้องเนาะก็สีมืดบ่เนาะสีว่าจังใดพี่น้องว่าจังใดมืดบ่กล้องบ่สีมืดบ่เนาะกล้องบ่สีมืดบ่พี่น้องเลยก็ขึ้นอยู่มื้อนี้ก็คาดว่าสีตกอีกอยู่เลยขึ้นลงมาคาดว่าสีตกแห้งอยู่เนาะอย่าขึ้นไปหาอยู่หากินข้าวกินน้ำก่อนแล้วจึงลงมาดำหน้าเดี๋ยวไทยหน้าอีกเทีนึงเนาะอันนี้เป็นดำครับเศร้าได้พี่น้องแต่ท่านได้กินข้าวกันจะคนหรอกเดี๋ยวว่าเป็นดำหน้าก่อนเดี๋ยวสิขึ้นไปให้คุณแม่เห็ดกินก่อนเนาะทีเดียวพี่น้องเวลาฝนตกเนาะบรรยากาศฝนตกนะฮะฝนตกแห้งหรือว่าฝนตกนักกะน้ำกับสีล้นให้ล้นคันแบบนี้แหละนี่อุ้ยจะอ่อนบ่ต้องย่านมาบ่มีน้ำแบบพี่น้องนี่ตั้งแต่นู้นลงมาหัดค่อยมีเบิร์ดอยู่ให้
เนาะมาใครอยากมาดับซอยก็มาบัดนี้โตบักใหญ่ไอ้โตบักใหญ่เฮ้ยผู้อ้างพ่อกับพี่น้องไอ้ผู้ไอ้โตบักใหญ่เบิ่งแน่นี่โตบักใหญ่ เขาย่างเป็นไก่ต้มบ่ โอ้ย โอ้โธ่ปลาดุกใหญ่นี่ ปลาลูกใหญ่เหลืองเติมทำแคนนี่ โอ้คนนี้วะ เอาหักเงียงแล้ว โอ้ ปลาดุกได้แต่ปลาดุกปลาคอบ่มีบ่มาน ปลาคอ ดุก ปลาใหญ่คอน้อย ลูกตัวเดียวให้ตัวใหญ่เลยเหลืองเติมอยู่น่ะนี่น้องไอ้นี่แม่นบ่ปลาดุกนาแม่นบ่ลูกเขาเลี้ยงบ่จักนี่เนาะ เนาะ ลูกพันธุ์บ่จัก น้านี่แล้ว คือ ดุกใหญ่ไปนี่แหละเช้าหัน ปลาดุกน้ำกระเลียงอยู่แล้ว เดืองแล้วนี่น่ะพวกนี้ เป็นปลาดุกพันธุ์มันดำดิมันจะออกดำๆแล้วตอนไงปลาดุกน้าแล้ว ลูกนาเนาะโอ้กินแซ่บซะบ่แม่นปลาดุกพันธุ์หักเงียงเลยขึ้นให้แม่เฮ็ดกินก่อนเด้อแกงบ่คือเจียวแกงบ่คือป่นเอา ขึ้นให้แม่กินก่อนนี่ดำถะเนาะพี่น้องไปเป็นเทิงเตียงพุ่นแหละมาเบิ่งคุณแม่ว่าเฮ็ดเมนูหยังกินเดิรับชมทางจังหวัดใดหรือทางใดก็คอมเมนต์กันเด้อพี่น้องเนาะทางแข่งใดของลาวหรือว่าต่างประเทศคอมเมนต์ให้กำลังใจเด้อเนาะไม่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดก็คือว่าหนาเวียกหนางานเนาะพี่น้องเนาะก็จำเป็นต้องได้อยู่เฮ็ดให้ให้มันเดี่ยวเสร็จสิ้นภารกิจเท่ามุดห่วงน้ำให้น้ำหน้าสิไปทางอื่นกันเนาะอากาศดีพี่น้องเนาะอากาศดีโมมีอย่างอากาศดีอะไรเที่ยงตุสีเอารถโค้งมาแต่ทางบ้านนั่นผูกพี่น้องไปมาทางน้ำตาหอเนาะน้ำตาหอปกติมาบ่ได้นะครับฝนตกไปเต็มหมดเลยเนาะมาอ่านคุณแม่กันแม่แม่โตบักใหญ่ ดูยัง โตบักใหญ่บักกวนนี่เฮ็ดกินยังนี่ ปลา แกงปลาอ๋อปลาพ่อยามเมื่อคืนนี่บ่นี่ ช้ำแล้ว นี่ปลาน้อยเนาะมุกเอาตัวนี้นะมุกไปฝากทาง FC อยากกินน้ำบะจ๊ะทั้งมุกทั้งปิ้งได้คุณยาย มกใส่แกงทั้งกลิ้ง แกงก็มีบ่ นี่ โอ้แกงแล้วบ่นี่นะ แกงแล้ว โอ้พี่น้อยโอ้ปวดน้อยๆโอ้ยถ้ากินข้าวเช้าก่อนจึงลงน้ำหน้าเนาะแม่เนาะเฮ้ยไปข้ามเข้าไปเพิ่นก่อนโตปักใหญ่เอาปลาขึ้นมาต้อนนี่ว่าจะให้เพิ่นเฮ็ดกินเช้าก็ตัวนี้ไว้กินเที่ยงแค่ตัวนี้เนาะปลาดุกใหญ่เฮาฮักเลยเฮายิงขังได้แล้ว ตัวใหญ่ ยิงมากขัง ทางนี้ ขังใหญ่นะ นี่ ขังลูกตัวตื้อ ตัวน้อยบ่ได้ฮักเลยทางปลาดุกใหญ่ใส่นี่ไว้เนาะ มีผิดในน้ำมันน่ะจะน้ำแต่หึงไปได้ น้ำมีเขียดอยู่ เกลียดแล้วหางน้ มีเขียดมีหอยวะนี่ไปละปลาดุกน้อย
ข้อครั้งเดียวกันรู้ไหมเนาะทางปลาไว้กินพี่น้องเนาะไว้ฝากทางซีนะซีคอมเมนต์ว่าจะได้ไปกินกะมาเด้อได้ประมาณ2-3 มื้อนี่แหละได้กันเนาะเดี๋ยวสิกินข้าวก่อนบาดนี้พี่น้องเลยเนาะกะเตรียมลงให้ลงนาหรือว่าดำในดำนายังบ่หลายพี่น้องเลยเนาะยังไปสนนี่มานี่กะเสร็จสิ้นแล้วล่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ชำนี้เนาะก็ขอบคุญขอบคุณที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปเนาะรับชมทางใดก็คอมเมนต์คำหัวกันเข้ามาให้กำลังใจกันพี่น้องเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย